สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้นะคะในวันนี้เราจะมาดู3คำที่คนไทยใช้บ่อยๆนั่นก็คือจบเสร็จแล้วก็หมดซึ่ง3คำนี้ในภาษาอังกฤษสามารถแปลได้ว่า to finish แต่ว่าในภาษาไทยไม่เหมือนกันเราจะมาดูตัวอย่างแล้วก็มาเปรียบเทียบดูความแตกต่างกันนะคะไปเลยมาดูคำแรกกันก่อนนั่นก็คือคำว่าจบคือ to finish แต่ว่ามีความรู้สึกว่า to complete เหมือนกับ complete the whole project เหมือนกับ to be done with something ตัวอย่างเช่น when this project is done let's go and have little party เวลาโปรเจกต์นี้จบแล้วเราไปกินเลี้ยงกันคำที่สองคือคำว่าเสร็จก็คือ to finish เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเสร็จในแต่ละวันหรือว่าเสร็จแต่ไม่ใช่ whole project ความรู้สึกไม่เหมือนกับจบ I finished eating where can I put the plates กินเสร็จแล้วเอาจานไปไว้ที่ไหนคะกินเสร็จใช้เสร็จพูดเสร็จทำอาหารเสร็จทำอาหารเสร็จหรือยังคะ Are you done cooking คำที่3คือคำว่าหมดก็คือ to finish แต่ว่าแบบ run out of something เฮ้ยรถน้ำมันหมด My car ran out of gas The food in the fridge is all gone all finished อาหารในตู้เย็นหมดแล้วคำว่าหมดแล้วแปลอีกอย่างในภาษาอังกฤษคือ no more เงินหมดแล้ว I finished my money I have no more money เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ3คำนี้คู่แรกคือจบกับเสร็จอ่านหนังสือจบแล้วบอกนะWhen you're done reading the book, let me know. When you complete the whole book, จบแล้ว let me know. อ่านหนังสือเสร็จแล้วบอกนะ When you finish the book, let me know. อาจจะเสร็จวันนี้แต่ว่ายังไม่จบทั้งเล่มทำงานจบแล้ว I've finished working. รู้สึกเหมือนกับจบโปรเจกต์หนึ่งทำงานเสร็จแล้ว I've finished working รู้สึกว่าจบวันนี้แล้วทำงานจบวันนี้แล้วคู่ถัดไปหมดกับเสร็จกินหมดหรือยัง Have you finished eating? Is the food all gone? Have you finished everything in the plate? กินเสร็จหรือยัง Are you done eating?อาจจะกินไม่หมดยังเหลืออาหารบนจานอีกแต่ว่าวันนี้กินเสร็จแล้วอิ่มแล้วไม่กินแล้วถ้าเราอยากจะสั่งคนล่ะ Finish your food Finish all of it Finish reading the book ภาษาไทยสามารถใช้คำว่าให้จบให้เสร็จให้หมดได้มาดูตัวอย่างนะคะอ่านหนังสือให้จบFinish reading the book, the whole book. ทำงานให้เสร็จ Finish your job. Finish working. กินให้หมด Finish all the food. ถ้ามีใครสนใจอยากจะเรียน 60 most common verbs in Thai language Grace มีหนังสือนะคะ Grace จะเขียนลิงก์ข้างล่างลองเข้ามาดูนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองทดสอบตัวเองว่าเข้าใจบทเรียนนี้หรือเปล่าลองเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะทำควิซให้ทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ